เฉยๆใช่ไหมไม่ได้มีใครอยากมาเลย
ป๊บเดียวเราก็กินข้าว Quello con le nuove quello ieri mercoledì ตื้อกันนะดูค่ะเป็นกระแส Grazie.